ครับขอเชิญตัวมือต้อนรับโอมก็จะขอให้คุณโอมนะครับเริ่มพูดถึงประเด็นนะครับในการเรื่องของเดลี่จะรวมถึงเรื่องอื่นด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ในห้องนี้ใช้เป็นฟลอร์นะครับสามารถร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับก็ดูหนังแล้วเป็นไงบ้างไม่รู้แต่ว่าจริงๆก็อยากฟังความคิดเห็นของแต่ละท่านนะครับว่าเป็นยังไงผมเล่าให้ฟังเรื่องหนังก่อนนะครับว่าเรื่อง Lady Lady เนี่ยครับจริงๆแล้วมันเป็นหนังที่คือเราอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนเมคขึ้นมาหรือเปล่าทำไมตัวละครแต่ละตัวนี่ถึงได้เปิดกว้างได้ยอมอะไรเงี้ยเหมือนไม่ใช่หนังสารคดีคือต้องบอกว่านี่คือหนังสารคดีนี่คือหนังที่ไปถ่ายชีวิตจริงๆของคนในบ้านของคนนะครับซึ่งใช้เวลาถ่ายทำทั้งหมดเนี่ย3 ปีครึ่งเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวลาที่ถ่ายเนี่ยเวลาที่เราดูเนี่ยมันจะไม่มีตัวละครมาขัดเขินมองกล้องแล้วเพราะว่ากล้องเนี่ยเข้าไปอยู่ในครอบครัวของเด็ก4 คนเนี่ยเป็นเวลาถึง3 ปีครึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มคุ้นเคยกับการที่มีคนแปลกหน้ามาถ่ายเขาอยู่ในครอบครัวนะครับทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงเป็น4 คนนี้อะไรนะครับจริงๆแล้วโปรเจกต์หนังสารคดีเรื่อง Lady Lady เนี่ยคัดเลือกเด็กประมาณจากทั้งหมดในประมาณ40 คนนะคือดูจากเด็กไม่ได้ดูครอบครัวนะดูจากเด็กแล้วจาก40 คนเนี่ยคัดมาเหลือแค่4 คนนะครับแล้วก็ เราจะเห็นว่าคือจริงๆผมไม่เคยอยากมีลูกเลยนะแต่ว่าเห็นเด็กบางคนเนี่ยน้องที่ไปเจอคุณจีเคียที่ไปเจอนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียรู้สึกว่าเด็กคนนี้ฉลาดมากเลยชอบมากน่ารักมากนะครับแล้วทีนี้เขาก็เลือกเด็กมา4 คนนะครับแล้วก็ติดตามชีวิตเด็กเนี่ยเป็นเวลา3 ปีครึ่งแล้วก็พอหนังเสร็จจริงๆหนังเรื่องนี้เพิ่งออกฉายเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับแล้วก็เราอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหออสเตรเลียน่าจะเป็นประเทศที่เปิดกว้างยอมรับเรื่องนี้แล้วหรือเปล่าอะไรนะครับแต่หนังออกฉายเมื่อต้นปีแล้วก็คนที่เป็นผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากทำหนังเรื่องนี้ให้เป็นหนังที่ปลอดเรื่องการเมืองนะแต่จริงๆมันไม่ปลอดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะแต่ว่าเขาไม่อยากให้มีประเด็นเรื่องการเมืองเขาอยากให้มันเป็นหนังที่สะท้อนมุมมองของเด็ก4 คนเนี่ยเฉยๆเพราะฉะนั้นน่าจะเอาไปฉายในโรงเรียนหรืออะไรก็ได้นะครับแล้วเราอาจจะรู้สึกว่าออสเตรเลียก็น่าจะเปิดกว้างแล้วมีเรื่องแบบนี้เต็มไปหมดแต่ว่าจริงๆแล้วออสเตรเลียเนี่ยโรงเรียนจำนวนมากก็ยังไม่ยอมให้ฉายนะก็ยังแบนภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้อยู่แล้วก็มันน่าตลกมากเลยเพราะว่าผู้กำกับก็ร้องเรียนนะครับว่าทำไมถึงแบนนะก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของออสเตรเลียนะครับก็อาจจะคล้ายๆของไทยนะก็คือบอกว่าก็ไม่สนใจเรื่องนี้เท่าไหร่ไม่มีอะไรจะพูดถึงประเด็นเรื่องนี้เพราะว่าไม่ได้สนับสนุนว่าจะต้องฉายหรือไม่ฉายนะแต่ในเวลาเดียวกันก็จะมีสื่อต่างๆอย่างเช่นหนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษอะไรเงี้ยครับพยายามสนับสนุนให้หนังเรื่องนี้ถ่ายได้ฉายในโรงเรียนบางโรงเรียนเพราะฉะนั้นมันมีการต่อสู้ในทางการเมืองของหนังเนี่ยอยู่คือหลังจากที่หนังเสร็จแล้วนะครับเราเห็นว่ามันมีประเด็นเรื่องการต่อสู้ทางการเมืองของมันอยู่แล้วที่สำคัญอย่างนั้นก็คือว่าสำหรับผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมีประเด็นในเรื่องของการเมืองในนั้นด้วยนะครับเราจะเห็นว่าอันนี้เปิดประเด็นไว้กว้างๆแล้วไม่แน่ใจว่าหลายคนหิวหรือเปล่าดูมานานนะครับก็อาจจะอยากเบรกแล้วหรือเปล่าแต่ว่าเปิดประเด็นไว้กว้างๆนะครับว่าเราจะเห็นว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมีเรื่องของอำนาจเนี่ยวนเวียนอยู่เต็มไปหมดเลยคือเรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงตอลสตอยครับในนิยายเรื่องอนาคาเรนีนาของตอลสตอยขึ้นต้นเรื่องนั้นไว้บอกว่าครอบครัวที่มีความสุขก็มีความสุขเหมือนกันแต่ครอบครัวที่มีความทุกข์จะมีความทุกข์ที่ต่างกันคือมีรูปแบบเฉพาะของความทุกข์ของแต่ละครอบครัวของตัวเองเราจะเห็นว่า4 ครอบครัวที่ปรากฏในหนังเนี่ยมีความทุกข์คนละแบบทั้งหมดเนี่ยวางอยู่บน coming of age ของเด็กซึ่งมันเป็นช่วงเวลาหัวเรียวหัวต่อมากคือเด็กอายุประมาณ12 ปีนะครับแล้วก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็กำลังจะต้องอยู่ในวัยที่ต้องเติบโต
แล้วมีประเด็นของตัวเองที่ต้องต่อสู้นะครับแต่ว่าแน่นอนประเด็นร่วมกันก็คือว่ามีพ่อแม่ที่เป็นหญิงรักหญิงเป็นชายรักชายอะไรเหล่านั้นด้วยแต่เราจะเห็นว่าอย่างครอบครัวคือผมคิดว่าเขาเลือกเด็กที่มีบุคลิกเฉพาะครับแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดในตัวอย่างเด็กที่เป็นนักมวยปล้ำที่ชอบมวยปล้ำอย่างกัสเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่เถียงคำไม่ตกฟากแต่ว่าเถียงแบบสนุกเถียงแล้วก็เราจะเห็นความฉลาดของเขาหรือว่าน้องที่แมทที่เล่นอะไรนะอเมริกันฟุตบอล NFL เนี่ยก็ฉลาดมากขณะที่ผมชอบไอ้ตอนจบที่เขาบอกว่าเราไม่ควรต้องมาคุยกันเรื่อยๆนะครับมาคุยกับนายรัฐมนตรีว่าจริงๆแล้วเป็นเกียรติที่มาที่นี่แต่จริงๆแล้วจะดีกว่านั้นถ้าหากว่าเขาไม่จำเป็นต้องมาที่นี่เพื่อมาคุยกันเรื่องที่ว่ามันควรจะมี same sex marriage ในออสเตรเลียหรือเปล่านี่มันเป็นคำพูดที่มันแหลมคมมากนะครับมันมีประเด็นอันหนึ่งก็คือว่าผมเคยไปมาดิกราที่ซิดนีย์เนี่ย2 ครั้งแล้วก็น่าจะประมาณครั้งแรกที่ไปเนี่ยน่าจะประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วนะตอนนั้นที่ไปเนี่ยคือในมาดิกราเนี่ยก็จะมี floating ก็คือมีขบวนอย่างเงี้ยนะครับก็คือมีการบางขบวนก็จะเป็นขบวนที่แบบแต่งตัวอลังการมากนะครับมีประดับขนนกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็เป็นรถขบวนใหญ่ๆเป็นโฟล์เขาเรียกว่าเป็นโฟล์ที่มาทีละโฟล์แต่ว่าในขบวนแต่ละโฟล์เนี่ยมันก็จะมีทั้งเล็กทั้งใหญ่มีทั้งคนที่มีประเด็นอยากต่อสู้ตัวเองเช่นมีคนถือป้ายว่าฉันเป็นโฟล์ของเกย์คาทอลิกเราก็รู้ว่าเกย์กับคาทอลิกเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้ในหนังที่ทำให้เห็นว่าศาสนาคริสต์กับการรักเพศเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ไปด้วยกันไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีคนที่บอกว่าฉันเป็นเกย์คาทอลิกเขาก็จะบอกว่าฉันเป็นเกย์ด้วยแล้วฉันเป็นคาทอลิกด้วยแล้วมามีโฟล์นะหรือว่ามีคนที่ไม่แต่งตัวแต่ว่าอะไรล่ะเป็นขี่จักรยานแต่งใส่เสื้อยืดเกงยีนธรรมดามากเลยดูแล้วก็ต่างไปจากคนที่อาจจะต้องเป็น typical เกย์ก็คือแบบแต่งตัวอะไรมากมายก็มีหลายแบบมีกลุ่มพ่อแม่ที่มีลูกเป็นเกย์แล้วก็สนับสนุนลูกที่เป็นเกย์อะไรอย่างนี้นะครับก็มาเป็นแต่ว่ามันมีอันหนึ่งที่ผมว่ามันสนุกมากในตอนนั้นก็คือว่ามีบาทหลวงด้วยครับมีบาทหลวงมายืนถือไบเบิลอยู่ริมทางคือไม่ได้เข้าไปร่วมในโปรดแล้วก็ชูป้ายว่าเนี่ยพระเจ้าจะลงโทษพวกแกทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินกันกับคนที่เดินผ่านก็คุยกันแล้วก็เถียงกันในบาทหลวงนั้นก็เทศอยู่ตรงนั้นริมถนนตรงนั้นว่าเนี่ยพระเจ้าจะลงโทษพวกแกนะพวกคุณนะอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าทำตัวแบบนี้กันต่อไปเราจะเห็นดีเบตแบบนี้ว่าต่อให้เป็นผ่านมาแล้วไม่รู้เป็น10 ปีนะครับไอ้ดีเบตเรื่องนี้มันยังอยู่ในหนังเรื่องนี้ก็เห็นแล้วเมื่อหนังออกฉายเราก็ยังเห็นเพราะฉะนั้นไอ้การต่อสู้ในเรื่องของเพศทางเลือกทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่สนามที่สู้แล้วมันจะจบภายในเวลาอันรวดเร็วนะแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นกระบวนการที่ต้องคุยกันต่อไปเรื่อยๆแล้วเรื่องสำคัญมากในหนังเรื่องนี้ที่เขาทำให้เราเห็นนะเราเห็นกระบวนการคุยตลอดเวลาไม่ใช่แค่เรื่องเพศอย่างเดียวนะครับแต่มันมีการคุยหลายเรื่องมากเลยตัวอย่างเรื่องของมวยปล้ำควรจะให้ลูกเล่นมวยปล้ำหรือเปล่านะครับมีประเด็นเรื่องความเป็นพ่อเป็นแม่ความเป็นผู้ปกครองที่ควรมีอำนาจเหนือลูกหรือเปล่าควรมีสิทธิ์เหนือตัวลูกหรือเปล่ามันมีประเด็นเหล่านี้มีประเด็นเรื่องศาสนาที่เข้ามาควบคุมคนมีประเด็นการต่อสู้ในเรื่องทางสังคมที่ตัวเองอยู่แล้วก็มีประเด็นเรื่องการต่อสู้กับตัวเองเช่นการที่จะต้องอย่างเด็กผู้หญิงที่คิดว่าการร้องเพลงเป็นเรื่องสำคัญมากในชีวิตจนกระทั่งในที่สุดก็ได้เรียนรู้ว่าบางทีบางความฝันเนี่ยก็ต้องปล่อยมันไปมันมีเพราะฉะนั้นมันจะเห็นเรื่องหรือว่าเรื่องของการอีกคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้กับเรื่องภาษาอำนาจของภาษาถ้าหากเขาพูดภาษาไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้ที่เขาบอกว่าจะต้องไปอยู่ข้างถนนเพราะมันจะมีประเด็นในเรื่องอำนาจที่เข้ามาควบคุมคนในแบบที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นเนี่ยเต็มไปหมดเลยหลายชั้นมากนะครับแต่ว่าเรื่องสำคัญในเรื่องนี้
มันพูดถึงกระบวนการทางประชาธิปไตยอันหนึ่งตอนที่น้องคนที่อยากเล่นมวยปล้ำแล้วแม่เขาพูดเรื่องคำว่า democracy ขึ้นมาแล้วก็ถามว่า democracy มันคืออะไร แล้วแม่บอกว่ากระบวนการทางประชาธิปไตยก็คือการนั่งลงแล้วก็คุยกันนะครับซึ่งเราจะเห็นว่านายรัฐมนตรีจุลินทร์กินหลักเนี่ยก็ไม่ได้โปร same sex marriage แต่สิ่งที่เขาทำหรืออย่างน้อยมันก็เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ก็คือว่าการที่แม่กับแม่ที่เป็นหญิงรักหญิงกับลูกที่คือเป็นครอบครัวที่เป็นเพศเดียวกันเนี่ยได้เข้าไปนั่งคุยไปกินข้าวกับนายรัฐมนตรีแล้วได้คุยกันได้เสนอ argument บางอย่างตรงไปตรงมาface to face กับคนที่มีอำนาจที่สุดในประเทศเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยกระบวนการทางประชาธิปไตยมันทำงานในประเทศนี้อยู่ถึงแม้ว่ามันเป็นการต่อสู้ที่มันต้องต่อสู้กันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดกระบวนการในแบบที่อะไรล่ะทำความเข้าใจในแบบที่รัฐสมมติในเมืองไทยเนี่ยเขาจะบอกว่ารัฐไทยก็จะบอกว่าชาวบ้านไม่เข้าใจเรื่องนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านแปลว่าอะไรแปลว่าชาวบ้านต้องยอมรับหรือเปล่าแต่ว่าในนี้มันจะเห็นว่ามันเปิดพื้นที่ให้มีการต่อสู้ต่อรองได้แม้กระทั่งในเรื่องที่มันเกี่ยวพันกับเรื่องของอำนาจที่เป็นฐานมากๆเลยคือเรื่องของอำนาจทางศาสนานะก็ไอความเป็นคริสต์ที่มันใหญ่มากแล้วมันก็บีบทำให้คนเนี่ยจะเกิดเรื่อง same sex marriage เนี่ยได้ยากแล้วจริงๆเราจะเห็นนะครับว่ามันมีอำนาจอื่นๆเต็มไปหมดเลยอย่างเช่นมันมีความเชื่อในเรื่อง Santa Claus เรื่องคริสต์มาสนะครับมีเรื่องTooth Fairy ก็คือเรื่องของอะไรล่ะเทวดาที่ดูแลฟันน้ำนมอะไรเงี้ยอันนี้เป็นความเชื่อที่มันวนๆนะครับหรือว่าเราเห็นอากัปกิริยาของการถ่ายทอดของอำนาจที่มันลงมาเป็นชั้นๆเช่นแม่ที่ดูแลลูกโดยก็จะมีการใช้อำนาจของผู้ปกครองของลูกนะครับก็จะมีเห็นเรื่องของพี่กับน้องความรุนแรงบางอย่างที่มันถ่ายทอดลงมา เช่นตอนที่ เด็กผู้หญิงที่ทำสีผมอยู่แล้วก็อุ้มน้องขึ้นมาแล้วน้องจะจับหูแล้วน้องบอกว่าแล้วเธอก็บอกว่าไม่อย่าทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นกระบวนการทางอำนาจคือมันมีอำนาจเล็กอำนาจน้อยเนี่ยแฝงอยู่ในหนังเนี่ยให้เราเห็นเนี่ยตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันน่าสนใจมากเพราะว่ามันไม่ได้พูดแค่เรื่องของ same sex marriage อย่างเดียวแต่มันทำให้เราเห็นถึงกระบวนการทางอำนาจและกระบวนการทางประชาธิปไตยหลายชั้นหลายระดับมากครับก็อันนี้อยากชวนคุยนะครับท่านไหนอยากจะร่วมเสนออะไรไหมครับเกี่ยวกับเรื่องของ Daily Baby นะครับเชิญเลยครับนี่ครับมีน้องเข้ามาน้องก็จะได้ไปมีโอกาสครับจากหนังตอนหนึ่งนะครับที่มองว่าเด็กสองคนเนี่ยมีความต่างคนเด็กคนที่ถอดเสื้อเนี่ยมองว่าอย่างน้อยก็มีความกล้าแบบนึงแล้วว่าเหมือนมันจะบอกอะไรเป็นเชิงในอย่างบางอย่างทีนี้อยากถามว่ามีคนถามเลยบอกว่าในไทยเองเนี่ยอย่างเนื้อหนึ่งขบวนตอนท้ายเหมือนกันพวกกลุ่มเวพวกเอสเออะไรก็เดินถ้าเกิดในไทยเป็นอย่างกรณีนี้บ้างเนี่ยผมว่าในไทยเองต้องปรับตัวในบางอย่างนะครับเพราะมองว่าสังคมว่าเรายังรับเรื่องเพศที่ไม่ใช่ชายกับหญิงเนี่ยยังรับไม่ได้อยู่ในตอบคนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ครับข้อต่อไปถามผมเหรอ ถาม ว่าอะไรนะครับถามว่าถ้าอีกตอนสุดท้ายในหนังเรื่องเมื่อกี้ที่มีการเดินขบวนตอนนี้ของเลยนะพวกเอสเอะไรพวกเพศทางเลือกทางสังคมถ้าในไทยเป็นแบบอย่างในซิดนีย์บ้างอย่างเงี้ยคำถามคือในไทยเองจะเกิดความปั่นป่วนทางเพศไหมครับเพราะมองว่าการในกำลังนี้เหมือนมีกำลังมีอิมแพคอะไรบางอย่างว่าเฮ้ยเหมือนบอกอะไรอย่างเงี้ยในอย่างหนึ่งแล้วถ้าเกิดมีจริงเนี่ยในไทยต้องปรับตัวคนออกนโยบายเองเนี่ยโดยการพวกการศึกษาอะไรด้านอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะต้องปรับตัวอะไรบ้างกับเรื่องอิมแพคนี้ขึ้นมาก่อนครับมีคำถามแรกก่อนนะจริงๆในหนังก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เด็กพูดว่าบางทีเด็กก็อาจจะฉลาดกว่าผู้ใหญ่ครับผมว่าอันนั้นน่าสนใจนะอันนั้นน่าจะเป็นคำตอบอันหนึ่งได้เหมือนกันว่าคือตอนนี้โลกมันเปลี่ยนมันไม่ได้เปลี่ยนแค่เรื่องเพศอย่างเดียวแต่ว่ามันเปลี่ยนในทุกเรื่องเลยคือสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ก็ต้องยอมรับนะว่ามันมีโครงสร้างอำนาจในแบบแนวดีค่อนข้างเยอะซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเพศอย่างเดียวก็แทบทุกเรื่องเลยครับ
แต่เราจะเห็นว่าถ้าเราเปิดโอกาสอย่างนี้ผมเล่าเรื่องนี้ดีกว่า อยากเล่าเรื่องนี้จริงๆตั้งใจมาเล่าเรื่องนี้ด้วยก็คือว่าเราจะเห็นว่าเด็กในหนังเรื่องเนี้ยผมต้องใช้คำว่าโคตรฉลาดเลยอะมันมีกระบวนการเรียนรู้บางอย่างมีการเปิดกว้างทำให้เด็กเนี่ยสามารถเถียงได้ตลอดเวลาเถียงผู้ใหญ่ได้ตลอดเวลาพ่อแม่ได้ตลอดเวลาคนเป็นผู้ปกครองตลอดเวลาเนี่ยแต่ว่ามันมีอย่างนี้ครับมันมี ผมเคยได้ยินผู้ใหญ่ในไทยเนี่ยคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ใหญ่มากๆนะมากแบบมากๆแล้วกันแต่ว่ามากจนเอ่ยชื่อไม่ได้หรือบอกไม่ได้ว่าเป็นใครเขาก็บอกว่ามันมีการศึกษาวิจัยอันใหม่ล่าสุดจริงๆก็ไม่ล่าสุดแล้วก็ประมาณ10 กว่าปีเวลาที่บอกว่าคือเมื่อก่อนเราเชื่อว่าสมองของคนเนี่ยมันหยุดเติบโตหมายถึงว่าการสร้างเซลล์ประสาทเนี่ยมันสร้างจนถึงอายุประมาณสัก3-4 ขวบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็หยุดเจริญเติบโตแต่มันมีหลักฐานใหม่ในเรื่องการศึกษาทางประสาทวิทยา neurology นะครับก็คือว่าสมองไม่ได้หยุดตอน 3-4 ขวบแต่มันยังโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆจนไปโตเต็มที่เนี่ยตอนอายุ 25 ปีครับซึ่งไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนคือไม่ได้ทุกคนที่จะสมองเติบโตจนเต็มที่ตอนอายุ 25 ปี แต่ว่าบางคนก็เต็มที่ไปตั้งแต่ 18 บางคนก็อาจจะ 12 มันก็แล้วแต่ครับ แต่ทีนี้เนี่ยวิธีคิดของผู้ใหญ่ท่านนี้ก็คือเขาก็ตั้งคำถามว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแล้วทำไมถ้าเกิดว่าสมองมันโตเต็มที่ตอนอายุ 25 เนี่ยทำไม